ผู้ฟังครับคุณผู้ฟังจะทำอย่างไรถ้าอยู่ๆมีสายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าเพื่อนที่คุณผู้ฟังกำลังอยู่ด้วยในตอนนี้เสียชีวิตแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลและนี่คือเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณแชมป์นะครับซึ่งคุณแชมป์ได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดที่บ้านในจังหวัดสระบุรีเมื่อ20 กว่าปีที่ผ่านมาตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นปวช3ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นหน้าหนาวโดยปกติตอนเช้าของทุกวันผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนและระหว่างทางผมจะแวะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านเพื่อนสนิทของผมเพื่อที่จะขับรถไปพร้อมกันบ้านของผมกับบ้านเพื่อนอยู่ห่างกันประมาณ5 กิโลแต่วันนั้นพอผมขับรถมาได้ครึ่งทางโซ่มอเตอร์ไซค์ของผมนั้นเกิดขาดสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือติดต่อใครไม่ได้เลยผมเลยเข็นรถไปที่บ้านเพื่อนสนิทของผมเพื่อนสนิทของผมมีชื่อว่าตีแต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าตีน่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนก่อนแล้วเพราะคิดว่าวันนี้ผมคงไม่ไปเรียนผมก็เข็นรถไปที่บ้านของตีบ้านของตีอยู่กลางทุ่งนาเป็นบ้านไม้2 ชั้นล้อมรอบด้วยต้นไม้ไผ่ต้นใหญ่ๆก็เจอแม่ของตีแม่ตีก็ถามผมว่าอ้าวแชมป์ไปไหนมาลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอผมก็ตอบไปว่ารถเสียครับแม่ก็บอกว่างั้นก็อยู่บ้านแม่นี่แหละเดี๋ยวแม่ออกไปธุระก่อนถ้าจะไปไหนก็ล็อกบ้านให้แม่ด้วยนะแล้วก็เอากุญแจแขวนไว้ที่หน้าบ้านผมก็นอนดูทีวีอยู่ข้างล่างบ้านแล้วผมก็เผลอหลับไปสักประมาณตอนเที่ยงผมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาผมก็ชะเง้อไปดูที่หน้าบ้านก็เห็นว่าตีกลับมาผมก็คิดในใจว่ามันไม่เรียนหรือไงพอตีจอดรถเสร็จก็เดินมาหาผมแล้วบอกว่าอ้าวแชมป์ทำไมไม่ไปโรงเรียนเลยไม่ได้ไปเที่ยวกับพวกไอ้เล่เลยเล่คือเพื่อนที่เรียนด้วยกันกับผมแล้วก็ตีก็พูดว่าพอดีกูไม่เห็นมึงมากูก็เลยจะไปหามึงที่บ้านแต่ขับมาได้ครึ่งทางกูรู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้กูก็เลยกลับมาบ้านก่อนเดี๋ยวกูขอไปนอนก่อนแล้วตีก็ขึ้นไปชั้น2ขึ้นไปนอนที่ห้องของเขาผมก็กลับมานอนดูทีวีเหมือนเดิมผ่านไปสักประมาณ15 นาทีเสียงโทรศัพท์บ้านของตีก็ดังขึ้นมาผมก็เลยเดินไปรับพูดว่าฮัลโหลสวัสดีครับปลายสายพูดมาว่านั่นใช่บ้านของนายอนุพงศ์หรือเปล่าคะอนุพงศ์คือชื่อจริงของตีผมก็ตอบไปว่าใช่ครับปลายสายก็ถามมาว่าไม่ทราบว่าเรียนสายอยู่กับใครคะผมก็บอกว่าญาติของนายอนุพงศ์ครับปลายสายก็พูดว่านี่โทรมาจากโรงพยาบาลนะคะตอนนี้นายอนุพงศ์ได้เสียชีวิตแล้วเนื่องจากอุบัติเหตุรถคว่ำตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลพอผมได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกปากสั่นมือสั่นแล้วผมก็นิ่งไปประมาณ5 นาทีแล้วก็คิดว่าแล้วที่นอนอยู่ข้างบนนั้นคือใครผมก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปที่ชั้น2เดินไปก็มือไม้สั่นไปหมดผมก็หยุดอยู่ที่หน้าประตูของห้องตีแล้วผมก็หมุนลูกบิดประตูเปิดออกดูทางฝั่งซ้ายจะเป็นเตียงของตีที่หันหน้ามาทางประตูพอผมเปิดประตูไปก็เห็นตีนอนหันหลังตะแคงหน้าเข้ากำแพง
ผมเปิดปิดประตูอยู่อย่างนั้น4 รอบเพื่อรวบรวมจิตใจที่จะไปปลุกคนที่มีคนบอกว่ามันตายแล้วผมก็เดินเข้าไปในใจก็คิดว่ายังไงมันก็เพื่อนถึงมันตายมันก็เพื่อนผมก็เขย่าที่ไหล่ตีแล้วเรียกว่าไอ้ตีไอ้ตีตีหันมาถามผมว่าอะไรวะผมก็พูดว่าโรงพยาบาลโทรมาบอกว่ามึงตายแล้วตีก็สวนกลับมาว่ามึงพูดอะไรของมึงผมก็ย้ำอีกว่าโรงพยาบาลบอกว่ามึงตายแล้วตีก็ถามว่าแล้วกูเป็นอะไรตายผมก็บอกว่ารถกระบะคว่ำตายตีก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าบ้าเหรอตอนนั้นตีก็พูดตอบโต้ผมปกติตีก็นิ่งไปสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่างั้นไปดูศพกูกันบ้านของตีจะมีรถกระบะอยู่คันหนึ่งผมก็ขับรถกระบะออกไปโดยที่ตีนั่งอยู่ข้างๆเพราะตีบอกว่าปวดหัวตอนนั้นผมก็คิดในใจ50-50ว่ามันคนหรือผีตีดูซึมๆแต่ก็คิดว่ามันซึมเพราะว่ามันอาจจะปวดหัว1 ชั่วโมงผ่านไประยะทางจากบ้านของตีมาที่โรงพยาบาลระหว่างทางที่ผมขับรถมาก็หันหน้ามองตีไปตลอดทางแต่ตีก็จะบอกว่ากูยังไม่ตายพอไปถึงโรงพยาบาลตีก็ถามคำถามหนึ่งที่แทบจะหยุดหัวใจผมเลยตีถามผมว่าแชมป์ถ้ากูตายมึงจะกลัวกูไหมตอนนั้นมือไม้ผมอ่อนไปหมดแทบหมดแรงแต่ผมก็ตอบไปว่าถ้ากลัวจะขับรถให้มึงนั่งอยู่อย่างนี้เหรอผมก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงพยาบาลจากนั้นผมก็ลงจากรถตีบอกว่าปวดหัวหิวน้ำเดี๋ยวไปซื้อน้ำที่โรงอาหารก่อนผมก็เดินไปเป็นเพื่อนมันแต่ตีซื้อน้ำนานมากเพราะมีคนต่อแถวเยอะผมก็เลยเดินไปที่ห้องเก็บศพก่อนที่หน้าห้องเก็บศพก็มีระเบียงมีที่นั่งผมก็เจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งประมาณ 3-4 คนที่มารอดูเพื่อนเหมือนกันแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าเอเดินมาบอกผมว่าแชมป์กูว่าไอ้ตีมันรักมึงมากว่ะผมก็ถามว่าทำไมวะก็บอกว่าเนี่ยพอดีไอ้ตะเห็นว่าไอ้ตีมากับมึงที่โรงอาหารผมก็บอกว่ามันมากับกูมันยังไม่ตายสักพักตีก็เดินมาอยู่ไกลๆผมก็บอกว่านั่นไงมันเดินมาละพอเห็นก็วิ่งหนีเลยไม่รอฟังอะไรเลยทีนี้ผมก็เดินมาดูที่หน้าห้องเก็บศพก็จะเห็นมีรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมด9 ศพชื่อของตีนายอนุพงศ์เป็นศพที่3พอตีมาถึงผมก็ชี้ให้ตีดูว่าเนี่ยชื่อมึงข้างหน้าห้องเก็บศพจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ผมก็บอกเขาว่าพี่ครับผมมาขอดูศพครับเขาก็ถามว่าน้องเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตผมก็บอกว่าผมเป็นเพื่อนเขาบอกว่าไม่ได้หรอกต้องเป็นญาติเท่านั้นที่จะดูศพหรือรับศพได้ตีก็เลยยื่นบัตรประชาชนให้เขาดูแล้วพูดว่าเนี่ยพี่ครับชื่อผมเป็นศพรายที่3ผมขอดูศพผมได้ไหมพนักงานก็อึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดินไปดูที่บอร์ดรายชื่อแล้วเขาก็บอกว่างั้นดูได้แล้วเขาก็เปิดห้องให้พอเปิดเข้าไปด้านซ้ายก็มีเตียงเรียงกันอยู่9 ศพแต่ละศพจะมีผ้าห่อศพห่อไว้แต่จะเห็นแค่คางจนถึงหัวเข็มขัดทีนี้พนักงานก็บอกว่าน้องศพที่3นะผมก็เดินตรงไปที่ศพที่3แล้วก็ตั้งสติตอนนั้นตีก็เดินตามมายืนข้างๆผมก็แง้มตรงกลางดูก่อนก็เห็นเป็นเสื้อช็อปของโรงเรียนของผมชื่อบนเสื้อช็อปก็เป็นชื่อตี
ตอนนั้นผมใจสั่นมาก แล้วผมก็ตัดสินใจเปิดหน้าดู สิ่งที่เห็นไม่ใช่ตีแต่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เรียนกันอยู่คนละห้องพอตีเห็นแบบนั้นตีก็น้ำตาไหลลงไปกอดขาผมแล้วพูดว่าแชมป์ถ้าไม่มีมึงกูคงตายไปแล้วผมก็ถามว่าตีแล้วมันเอาเสื้อช็อปมึงไปใส่ได้ยังไงตีก็บอกว่ามันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายมันร้อนเลยถอดเสื้อช็อปแขวนไว้มันคงเอามาใส่แล้วพอทางโรงพยาบาลเห็นเป็นชื่อของตีก็เลยติดต่อไปที่โรงเรียนขอเบอร์โทรศัพท์ของบ้านตีเพื่อที่จะโทรมาบอกทีนี้พอเพื่อนคนอื่นรู้ความจริงก็เข้ามาถามผมก็บอกได้คำเดียวว่าใครไม่เป็นกูไม่รู้หรอกหลังจากนั้นผมก็กลับมาที่บ้านของตีก็เอาพวงมาลัยมาคล้องที่มอเตอร์ไซค์แล้วพูดว่าขอบคุณนะที่โซ่ขาดไม่งั้นผมกับตีก็คงเป็นรายที่10ที่11ไปแล้วเพราะถ้าวันนั้นผมไปโรงเรียนผมกับตีก็คงต้องไปกับเพื่อนกลุ่มนี้ด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่มีผีที่น่ากลัวออกมานะครับแต่ถ้าเราได้ไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คงจะบีบหัวใจน่าดูนะครับคงจะสับสนไปหมดว่าอะไรมันคืออะไรกันแน่ก็ขอให้ผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ